แตกไม่เยอะแน่นะวิใช่ค่ะเป็นคำที่อยากถามลูกค้า TK Mobile Service หายไปนานวันนี้มาพร้อมกับ iPhone 11 Pro Max ลูกค้าบอกแตกนิดเดียว a little bit ดูสภาพเครื่องนี้จะให้เปลี่ยนฝาหลัง5วิก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะหน้าจอแตกด้วยจอเดิมเป็นจอแท้ไม่มีเส้นไม่มีจุดดำจะทัชได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสามารถลอกกระจกได้นะคะกระจกเลนส์กล้องหลังแตกก็เปลี่ยนได้ด้วยนะต่อไปก็ยิงเลเซอร์ฝาหลังด้วยเครื่องที่มีประสิทธิภาพไม่มีฝุ่นและไม่มีกลิ่นเหม็นติดตัวเครื่องที่สำคัญไม่มีอาการอื่นแถมด้วยนะ